นี่คือ Magnetic Keyboard ตัวท็อปๆในจีนแล้วนะครับเริ่มไปที่ก็รู้จักแล้วในต่างประเทศที่สำคัญคือมี Snap Tab แบบเลเซอร์หรือ SOCD ของ Wooting นะครับในราคาที่ต่ำกว่าได้เคสเป็นอลูมิเนียมแต่ตัวในคลิปนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับของที่มาในกล่องเล็กจะมีสวิตช์ที่ดึงสวิตช์และคีย์แคปแล้วก็สายครับขอเชิญพบกับรีวิว Everguide SU68 ก่อนอื่นเลยผมขอปรับความเข้าใจก่อนในคลิปก่อนหน้าที่ผมรีวิวไฟล์68คือผมก็เข้าใจนะครับว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือมีความเห็นต่างแต่คือควรเลือกใช้คำพูดที่ดีกว่านี้นะครับให้ดูมีการศึกษาขึ้นมาหน่อยเมนที่บอกว่าผมเอาค่าคอมเนี่ยพูดตรงๆว่ามันแค่เศษเงินนะครับถ้าผมไม่แปะลิงก์คำสั่งซื้อเนี่ยก็ถามหากันในเมนอีกอยู่ดีแล้วทำไมผมถึงไม่เทียบวูตติ้งเพราะเคยใช้วูตติ้งของเพื่อนแล้วก็บอกได้เลยว่ามันต่างมากนะครับส่วนตัวเจ้าของช่องที่คุณเม้นอยู่เนี่ยก็พูดออกมาเองว่าในด้านการใช้งานมันไม่ต่างกันแล้วผมก็เทสเหมือนช่องที่คุณดูทุกอย่างแค่เดินเล่นแล้วก็หยุดใน Valorant แต่เลือกเชื่อใจมากกว่าเพราะว่าเป็นช่องดังเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีผลเทสแบบแผนวงจรอย่างช่อง Sharp KB ด้วยซ้ำมันฟังดูไม่ make sense เท่าไหร่นะครับคือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับช่องพี่พยนต์นะครับช่องพี่ทำคลิปพรีเมียมอยู่แล้วแค่แอบน้อยใจตัวคนดูเฉยๆกลับมาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่าสเปคหลักๆก็คือ actuation point เริ่มต้นที่ 0.02 ถึง 3.7 มิลสเต็ปได้ทีละ 0.01 สเกลเรท 10,000 เฮิร์ตซ์ polling rate หรือ report rate อยู่ที่ 8,000 ค่า latency จะอยู่ที่ 0.13 มิลลิเซกใน beast mode และ 0.4 มิลลิเซกที่ eye mode ไฟล์68 คลิปที่แล้วจะอยู่ที่ราวๆ 0.6 voting อยู่ที่ 2-3 มิลลิเซก ATK อยู่ที่ 4 มิลลิเซกเลขพวกนี้ไม่ได้ออกมาลอยๆนะครับรอดูหลักฐานที่ท้ายคลิปสวิตช์มี 2 รุ่นทั้งคู่รองรับการกดที่ 100 ล้านครั้งมีเสียงต๊อกรุ่นเก่าด้านขวาใช้แรงที่ 40 กรัมรุ่นใหม่ด้านซ้ายสีชมพูอ่อนใช้แรงที่ 37 กรัมฟูลทาวเวลอยู่ที่ 3.7 ถึง 4.0 มิลจริงๆก็คือต่างกันไม่เยอะนะครับแต่เท่าที่อ่านรีวิวในจีนเนี่ยคือตัวใหม่จะเสถียรกว่า SU68 เปลี่ยนสวิตช์เป็นแกทเทอรอนไม่ได้นะครับตัวที่ผมเอามารีวิวคลิปนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ Live ไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า ผมจะไม่เทสบนเกมให้แล้วนะครับมองว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เดี๋ยวโดนแซะกลับมาอีกเอาเป็นว่าอิงจากผลเทสในจีนเลยดีกว่าครับเวลาเทสคือเขาจะเอาเครื่องแมชชีนมากดลงไปหลัก 0.00 มิลเลยนะครับว่ามันลงไปลึกแค่ไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถแยกได้ด้วยมือเปล่าแน่นอนครับถ้าค่ามันเพี้ยนไม่เยอะเจ้าตัวเนี้ยถือว่าเสถียรมากๆนะครับตั้งไว้ที่ 0.02 มิลกดจริงที่ 0.03 Beast Mode ตั้ง 0.1 ก็ออกที่ 0.1 มิลเลยนะครับ ส่วนเด z โซนก็ไม่เยอะแค่ 0.03 ถ้าเทียบกับ Voting ที่ 0.2 เนี่ยดูเล็กน้อยไปเลย อันนี้ไปหาดูช่องญี่ปุ่นของ Mio NGG ได้เพิ่มเติมนะครับ ต่อไปเป็น Repetiker Test ตามที่เห็นเนี่ยตั้งไว้เลยว่ายกที่ 0.02 ใช้จริงยกนิ้วขึ้นที่ 0.024 มิลนะครับ Latency ทางแบรนด์เขียนไว้ว่าต่ำกว่า 0.13 มิลลิเซกซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับ ถ้าเปิดโหมด Beast ส่วนโหมด Eye จะมี Latency ที่ 0.4 มิลลิเซกมาดูภาพรวมจะเห็นว่ามันใกล้กับ M6 ของ MM Studio ที่ขายในจีนมากเลยนะครับตัวท็อปแต่ว่ามันขายแค่กรุ๊ปไบเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่หาได้และดีที่สุดแล้วในตอนนี้อย่างที่เห็นVoting 60จะอยู่ที่ 2-3 มิลลิเซกรอ Voting 80ก็ได้ครับแต่ถ้าตามข่าวลือคือมันจะมี latency พอๆกันกับ Equinix Easy 60อยู่ที่ราวๆ 0.4 ครับผมทิ้งแหล่งที่มาไว้ให้ใต้คลิปหมดแล้วซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยใช้เป็น MM Panel ตัวเดียวกันกับที่ M6 Ultra ตัวท็อปที่สุดใช้ในจีนนะครับเวอร์ชันตอนนี้อยู่ที่ 3.45 หลังซื้อมาอันดับแรกผมแนะนำให้เปลี่ยนภาษาตรงนี้เป็นอังกฤษก่อนนะครับเข้าไปปุ๊บให้ calibration ก่อนเลยเลือกสวิตช์ที่ต้องการนะครับเสร็จแล้วให้กดทำการ calibration กดทุกปุ่มให้เรียบร้อยเลยครับตัวไฟเนี่ยจะมีหลายโหมดมากนะครับแล้วก็สามารถปรับให้สว่างได้3เท่าด้วยแต่ผมจะปิดไว้หมดเลยนะครับ FPS Enhance ตรงเนี้ยผมแนะนำให้เปิดทิ้งไว้นะครับเพราะไม่มีเหตุผลให้ปิดเหมือนกันตอนนี้อยู่ที่ Beast Mode นะครับโดยที่โหมดเนี้ยเราจะสามารถตั้ง Repetiker ได้สูงสุดแค่ 0.1 นะครับแต่ว่ามันจะมีดีเลย์แค่ที่ 0.12 มิลลิเซกนะครับส่วน Actuation Point เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเลื่อนขึ้นเป็น0ได้นะครับ
แต่ว่ามันจะไวมากบางทีอาจจะเบิ้ลได้คือแค่นิ้วเราสัมผัสกับปุ่มมันก็ลั่นออกมาแล้วนะครับผมแนะนำให้ทิ้งไว้ที่ 0.1 ดีกว่าเหมือนคีย์บอร์ดตัวอื่นๆส่วนตัวผมจะเปิดไว้ที่ Eye Mode นะครับโอเคที่ Eye Mode เนี่ยเราจะสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุดที่ 0.02 นะครับตามที่เห็นเลยแต่ว่า Delay จะขึ้นมาอยู่ที่ 0.4 แทนตัวโปรแกรมมี Snap Tab เป็นฟังก์ชันที่ทุกคนอยากลองกันและหลายคนก็คิดว่ามันคือสิ่งที่ต้องมีนะครับมันโกงมากอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นคลิปเนี้ยผมจะเทสให้ดูนะครับว่าของ SU68 มันเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังปิดอยู่นะครับถ้าเรากด D ขยับขวาแล้วกด A ค้างไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นการเคาน์เตอร์ให้ movement หยุดไปตามปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราเปิด Snap Tab ขึ้นมาเนี่ยโอเคอันนี้ผมกด D นะครับแล้วผมกด A ก็จะทำงานมันเหมือนการ cancel animation นิดนึงนะครับจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับสำหรับเกม FPS อย่าง CS และ Valo แต่ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้า Neon เปิดอยู่ในเกมแล้วขยับตัวไปมาได้โดยที่ไม่มี animation เนี่ยมันจะรู้สึกยังไงนะครับคนที่โดนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยิงโดนได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่ผ่อนความเร็วเลยแต่น้อย Almost out. หลักๆฟังก์ชันเนี้ยเหมาะกับเกมแนวOverwatch Apex และ Street Fighter เป็นหลักนะครับราคาในแถวเป่าเนี่ยที่ร้านลงขายเองจะเริ่มต้นที่ 1,000 ถึง 1,200 หยวนนะครับโดย 1,000 หยวนได้สวิตตัวเก่า 1,100 หยวนได้สวิตไลท์ตัวใหม่สีชมพูอ่อนตัว 1,200 หยวนสวิตตัวใหม่และได้เพจมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จะช่วยเรื่องเสียงนะครับส่วนตัวผมคิดว่า 1,100 หยวนเป็นช้อยที่ดีที่สุดถ้าเอาหาซื้อง่ายในไทยอย่าง Shopee เนี่ยจะเห็นว่าราคาแพงมากให้เรามองในมุมว่าซื้อบูตติ้งก็ได้นะครับราคาไม่ต่างจากจีนเยอะมากเพราะสั่งจากจีนถ้ารวมค่าส่งรวมภาษีก็จะตกที่ประมาณ 7,000 บาทนะครับถ้าเก็บโค้ดตามเทศกาลได้นะส่วนสีมีให้เลือกซื้อตามนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้คีย์บอร์ด 75% เดี๋ยวจะมี SU75 ออกตามมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องวันวางขายเหมือนกันถ้าให้สรุปผมลงคำเห็นว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเป็นตัวจบได้เลยนะครับมีพอร์ตเรท 8,000 Hz ดีเลย์ต่ำระดับท็อปในตลาดตอนนี้และ 8,000 Hz ที่ว่าไม่ส่งผลหนักเหมือนตอนที่เมาส์ทำกับ CPU นะครับคือเมาส์มันรับส่งข้อมูลตลอดแต่คีย์บอร์ดมันจะส่งแค่ตอนเรากดหรือตอนเรายกปุ่มออกนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่รู้สึกว่าจ่ายเงินไปเยอะแต่ได้เสียงที่คิดว่าโอเคที่สุดเท่าที่ลองแฟงมาสำหรับแกะกล่องแล้ววางเลยนะครับเทียบกับแมกเนติกตัวอื่นๆตัวเนี้ยเข้าใกล้ Preview Custom มากที่สุดในความเห็นของผมนะแถมยังได้เคสอลูอีกและยังมี SOCD หรือ Snap Tab เหมือนเจ้าใหญ่ด้วยข้อดีของเจ้าใหญ่คือซอฟต์แวร์ไปอัปเดตตลอดเวลาและมีความเสถียรก็ดีกว่าเจ้าจีนหลายๆเจ้าที่เตรียมทิ้งตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบคนนะครับส่วนตัวผมเป็นพวกชอบของถูกได้งานประกอบอลูมิเนียมดีกว่าจ่ายเงินเกือบหมื่นด้วยพลาสติกนะครับส่วนเรื่อง performance ผมไม่อยากให้ซีเรียสเรื่อง 0.01 มิล 0.02 มิล หรือจะ 0.04 พวกเนี้ยถ้าตั้ง acceleration point ต่ำมากมันก็ไม่มีประโยชน์ครับนิวลั่นเปล่าๆได้เป็นทริกเกอร์ต่างหากที่สำคัญพร้อมกับ PCB ที่มีดีเลย์ต่ำๆนั่นแหละครับที่ทำให้คีย์บอร์ดมันโกงมากขึ้นแต่แน่นอนว่าหลักมิลลิเซกเนี่ยเราก็แยกด้วยตาเปล่าไม่ออกอีกต้องใช้เครื่องมือวัดหรือมันก็ต้องมาลองเองครับถึงจะรับรู้ถึงความต่างได้ถ้าใครสนใจวงการเนี้ยสามารถเข้า Discord ที่ผมสร้างใหม่ได้เลยในนั้นจะแปะลิงก์ ranking ไว้ให้ดูนะครับผมแปะลิงก์ Dis ไว้ที่ไบโอหน้าช่องกับใต้คลิปครับเข้ามากันเยอะๆผมอยากให้มันเป็นคอมมูนิตี้หนึ่งนะครับที่จะช่วยอัปเดตข่าวสารแกดเจ็ตตลอดเวลาเมาส์ใหม่คีย์บอร์ดใหม่น่าสนใจเยอะแยะในอนาคตอาจจะมีรวมยอดคนไปสั่งซื้อของทีเดียวเลยนะครับเผื่อได้ราคาดีกว่าแต่กดเองฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับนี่คือของที่คิดว่าจะเอามารีวิวคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย